พอสวิงด้วยต่อมีเพื่อนตรงนี้ผมจะลวกไม่นานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสวัสดีครับผมเบียร์ครอบครัวจอมตะลุยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในช่วงตะลุยครอบครัวกันนะครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูลาบปลาหมึกให้เพื่อนๆได้ทานนะครับปลาหมึกเป็นปลาหมึกสดๆเลยที่ผมตกมาได้นะครับนี่ครับโอเคครับก็มาลุยทำลาบปลาหมึกกันได้เลยวัตถุดิบง่ายๆมีดังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาทำการบ้างนิดนึงนะครับมาปรุงกันได้เลยใส่พริกป่นไปเลยตามใจชอบนะครับบีบมะนาวใส่เลยครับข้าวคั่วนะครับใครชอบมากก็ใส่มากได้เลยชอบเยอะไม่ชอบใส่ข้าวคั่วนี่คือคั่วใหม่ๆหอมๆเลยนะครับโอเคครับนำหมึกที่เราล้างแล้วเตรียมไว้นะครับที่หั่นไว้ก็เอามาลวกได้เลยครับตอนนี้ผมจะลวกไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าผมชอบ
ใส่หอมแดงครับผักชีฝรั่งครับใบเลื่อยครับต้นหอมครับพริกแกงตามด้วยใบสะระแหน่ครับครับเป็นไงบ้างครับกับเมนูลาบปลาหมึกนะครับสไตล์ครอบครัวจอมตะลุยนะครับเมนูง่ายๆนะครับเพื่อนสามารถไปทำรับประทานได้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครอบครัวจอมตะลุยด้วยนะครับแล้วพบกับผมใหม่คราวหน้าว่าจะมีเมนูอะไรบ้างแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย